เสน่หาวายโยตอนจบเรื่องนี้บอกเลยว่าดราม่าหนักมากแต่ความหวานก็คืนกำไรคนดูแบบเต็มๆใครเชียร์ลมกับบรูเตรียมยิ้มทั้งน้ำตาได้เลยค่ะเพราะกว่าจะมาถึงวันนี้ทั้งคู่ต้องแลกด้วยตำแหน่งหน้าที่และหัวใจเรื่องเริ่มจากเจ้าชายคาเรลเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของพี่สาวหรือเจ้าหญิงบรูหลังจากกลับมาจากประเทศไทยพี่สาวคนเดิมที่เคยยิ้มหัวเราะและมีความสุขกลับกลายเป็นคนเงียบขรึมเหมือนคนทำหัวใจหล่นหายไว้ที่ไหนสักแห่งคาเรลเดินเข้าไปถามตรงๆพี่หญิงมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่บลูกลับไม่ตอบเธอรีบเดินหนีเข้าห้องบรรทมเพราะไม่อยากให้น้องชายเห็นน้ำตาของตัวเองตัดมาทางฝั่งลมหลังจากยอมตัดใจและจากมาลมเลือกเดินทางไปพักใจที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทของเมดาลินชีวิตเรียบง่ายมีเด็กในหมู่บ้านแวะเวียนมาหาทุกวันชวนเล่นชวนคุยพยายามทำให้คนอกหักยิ้มได้อีกครั้งแต่ถึงจะพยายามเข้มแข็งแค่ไหนหัวใจของลมก็ยังคิดถึงเจ้าหญิงอยู่ทุกวันกลับมาที่พระราชวังคาเรลเข้าไปเยี่ยมพี่สาวอีกครั้งพี่หญิงประชวรหรือเปล่าก่อนจะพูดประโยคที่แทงใจที่สุดผมรู้สึกว่าพี่หญิงเปลี่ยนไปหลังจากกลับมาจากประเทศไทยบลูถามกลับเปลี่ยนไปยังไงคาเรลตอบทันทีเหมือนพี่หญิงลืมบางอย่างเอาไว้อะไรรอยยิ้มกับความสุขเพราะคุณวายโยใช่ไหมได้ยินแบบนั้นบลูก็รีบห้ามน้องชายทันทีเพราะถ้าคิงอาร์เธอร์ได้ยินเรื่องนี้อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่แต่คาเรลไม่ยอมถอยเขาขอให้พี่สาวเลิกโกหกตัวเองถ้าผมช่วยอะไรได้ผมยินดีสุดท้ายบลูก็เปิดใจเธอยอมรับทั้งน้ำตาใช่พี่รักคุณวายโยประโยคเดียวทำเอาคาเรลนิ่งไปบรูสารภาพว่าต่อให้ต้องสละบัลลังก์เธอก็ยอมแต่ที่เธอเลือกกลับมาเพราะไม่อยากให้เสด็จพ่อผิดหวังนี่คือหน้าที่ของรัชทายาทอันดับหนึ่งครั้งนี้พี่หญิงทำเพื่อตัวเองเถอะถ้าเสด็จพ่อเสียใจเดี๋ยวผมรับหน้าที่ต่อเองหลังจากนั้นบลูตัดสินใจเข้าเฝ้าคิงอาร์เธอร์เธอเล่าความจริงทุกอย่างผลคือพิธีบรมราชาภิเษกถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดและบลูถูกปลดจากตำแหน่งรัชทายาทกลายเป็นสามัญชนในทันทีหลายคนอาจคิดว่าเป็นตอนจบที่เศร้าแต่ไม่ใช่เลยค่ะเพราะสำหรับบลูนี่คือวันแรกที่เธอได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองส่วนคาเรลก็รับหน้าที่ดูแลราชวงศ์ต่อเพื่อให้พี่สาวได้ไปใช้ชีวิตกับคนที่รักหลังจากออกจากพระราชวังบรูพูดกับตัวเองรอก่อนนะคุณวายโยครั้งนี้เราจะเป็นฝ่ายข้ามไปหาคุณเองตัดมาที่หมู่บ้านหิมะแรกของเมดาลินกำลังโปรยลงมาลมยืนดูหิมะเพียงลำพังก่อนจะได้ยินเสียงคุ้นเคยคุณกำลังดูหิมะอยู่หรือเปล่าลมเข้าใจว่าตัวเองหูแว่วนี่อกหักจนหูแว่วไปแล้วหรือเราก่อนจะนึกได้ลมหันกลับมาคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือบรูเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่หายไปนานเธอเล่าทุกอย่างให้ลมฟังทั้งการสละตำแหน่งทั้งการเลือกความรักก่อนจะบอกความในใจตอนนี้เราเป็นอิสระแล้วคืนนั้นทั้งสองคนนอนคุยกันทั้งคืนลมพูดออกมาทั้งน้ำตาลมรักบลูตอบกลับทันทีบลูก็รักลมคนที่เคยเป็นผู้หมวดสุดเข้มแข็งร้องไห้เหมือนเด็กจนบลูอดหัวเราะไม่ได้ก่อนจะกอดปลอบคนรักอย่างอ่อนโยนเช้าวันใหม่คือวันแรกของชีวิตคู่ลมชงโกโก้ให้บลูแต่แทนที่จะหวานกลับโดนแซวเสียก่อนบลูถามเคยได้ยินว่าลมเจ้าชู้ลมรีบปฏิเสธใครบอกคุณไฟ
โดนแกล้งแล้ว คุณลดาก็บอกว่าลมชอบผู้หญิงสวย ลมยิ้มก่อนตอบ ใช่แต่นั่นอดีตตอนนี้ลมมีแค่บรูตอบกลับเรียบๆเราจะเชื่อใจลมจากนั้นทั้งคู่วางแผนกลับประเทศไทยคราวนี้ไม่ใช่ในฐานะเจ้าหญิงกับตำรวจแต่เป็นครอบครัวเดียวกันเช้าวันหนึ่งลมหายตัวไปตั้งแต่เช้าบรูตื่นมาไม่เจอเด็กๆในหมู่บ้านก็พาเธอเดินไปยังทุ่งดอกไม้ก่อนจะบอกหลับตานะเมื่อเปิดตาลมยืนถือมงกุฎดอกไม้รออยู่พร้อมแหวนคู่ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติลมพูดออกมาจากหัวใจแม้เราจะรู้จักกันไม่นานแต่เราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายลมมั่นใจบรูแต่งงานกันนะบรูยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะตอบตกลงทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานในโบสถ์เล็กๆไม่มีแขกไม่มีงานใหญ่มีเพียงบาทหลวงคำปฏิญาณและหัวใจของคนสองคนหลังแลกแหวนเสร็จจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นพี่หญิงหันไปอีกทีคาเรลมายืนยิ้มอยู่หน้าประตูโบสถ์พร้อมของขวัญจากคิงอาร์เธอร์แม้พระองค์จะเคยคัดค้านแต่สุดท้ายก็ส่งของขวัญมาแสดงความยินดีก่อนกลับคาเรลหันไปหาลมแล้วพูดแบบหน้านิ่งคุณวายโยถ้าคุณทำให้พี่หญิงเสียใจคุณจะได้รับโทษสูงสุดของเมดาลินลมรีบถามบลูโทษสูงสุดประหารชีวิตใช่ไหมบลูตอบสั้นๆใช่ลมรีบยกมือยอมแพ้ทันทีงั้นลมจะดูแลบลูอย่างดีที่สุดหลังจากนั้นทั้งคู่เดินทางกลับประเทศไทยลมพาบลูไปพบคุณพ่อคุณแม่พร้อมประกาศข่าวใหญ่ลมแต่งงานแล้วแน่นอนคุณพ่อโกรธทันทีตำหนิลูกสาวใหญ่โตที่แต่งงานโดยไม่บอกครอบครัวแต่สุดท้ายก็ยอมรับการตัดสินใจพี่ๆทุกคนก็ตกใจโดยเฉพาะพี่ดินที่คิดว่าน้องสาวเพิ่งอกหักไม่นานไม่น่าเชื่อว่าจะกลับมาพร้อมทะเบียนสมรสแต่คนที่ช็อกที่สุดคือไฟโวยทันทีพี่ลมเอาเจ้าหญิงบลูไปไว้ไหนอกหักจนแต่งงานประชดรักหรือเปล่าลมหัวเราะก่อนพูดประโยคเดียวที่รักออกมาได้แล้วบลูเดินออกมาไฟถึงกับอึ้งก่อนร้องลั่นเจ้าหญิงบลูลมจับมือภรรยาแล้วประกาศต่อหน้าทุกคนนี่คือภรรยาของลมครอบครัววาทินวณิชต้อนรับบลูอย่างอบอุ่นก่อนจัดงานแต่งอย่างเป็นทางการอีกครั้งแต่ลมก็ยังไม่ลืมแกล้งน้องสาวเธอขอให้บลูถือช่อดอกไม้ไปหาไฟบลูยื่นช่อดอกไม้ให้พร้อมรอยยิ้มเราขอให้คุณไฟได้พบรักเร็วๆนะไฟรับช่อดอกไม้ไปแบบเขินๆท่ามกลางเสียงหัวเราะของทั้งบ้านและตรงนั้นเองค่ะเรื่องราวความรักของลมและบลูก็ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์จากเจ้าหญิงผู้ยอมสละบัลลังก์เพื่อความรักและตำรวจสาวที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อคนที่รักสุดท้ายทั้งคู่ได้เลือกชีวิตธรรมดาที่เต็มไปด้วยความสุขแทนตำแหน่งและอำนาจเป็นตอนจบที่ยืนยันว่าบางครั้งความรักที่แท้จริงไม่ได้พาเราไปสู่บัลลังก์แต่มันพาเราไปสู่บ้านที่มีคนรอเราอยู่เสมอจบบริบูรณ์ค่ะ